เผยชีวิตน้องโบสไพรหนงผ่านพ้นไปอย่างชื่นมืน่นสำหรับงานวิวาของบุรีศิวนาถบุตรชายคนเล็กของศิศลปินตลกชื่อดังหนงชัชชาชากับแฟนสาวน้องโบที่นครนายกท่ามกลางคนบันเทิงพี่น้องวงการตลกรวมถึงคนสนิทของทั้งสองครอบครัวที่มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวกันอย่างเนืองแน่นจากนั้นก็เกิดโมเมนต์สุดซึ้งหนงและนกภรยาพ่อแม่เจ้าบ่าวขึ้นเวทีอวยพรบ่าวสาวหนงกล่าวชื่นชมน้องโบสไพรว่า บุตชายพาโบมาบ่อยๆมาทําความรู้จักกับพ่อแม่เหมือนได้บุตรสาวอีกคนเพราะเราไม่มีบุตรสาวก็รักเหมือนบุตรอีกคน น้องโบขยันขันแข่งมากทำงานไม่มีบนนิ้วแตกมือแตกเล็บฉีกทุกสิ่งทุกอย่างเขาเหมือนนกภรรยาผมขยันทำมาหากินเหมือนกันเลยชอบน้องโบตรงนี้รักเหมือนบุตรคนที่สามของผมยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นสะ้ายในวันนี้และตลอดไปโหนงยังทิ้งท้ายด้วยว่าสิ่งดีๆของพ่ออยากให้บุรีกับโบจดจำไว้สิ่งที่ไม่ดีอย่าจำพ่อขอให้รักกันตลอดไปด้านนกภรรยาก็เข้าไปกอดบุตรสะ้ายด้วยความรักนอกจากนี้พีททองเจือก็รวมอวยพรคู่บ่าวสาวด้วยว่า ขอให้มีความสุขกับทุกวินาทีนอกจากมีความสุขกันสองคนแล้วอย่าลืมดูแลพ่อแม่ด้วยส่วนเท่งเถิดเทิงอวยพรหลานๆขอมีความสุขไม่แค่ตลอดไปแต่ให้มีความสุขตลอดชาติเลยด้านเป็ดเผยเห็นตั้งแต่รุ่นพ่อโหน่งก็อยู่กันมา30ปีตั้งแต่เชิญยิ้มเล่นคาเฟ่เห็นบุรีตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นเด็กๆวันนี้เห็นความภูมิใจคนเป็นพ่อแม่บุตรวันนี้พ่อแม่มีความสุขมากที่เห็นบุตรถึงฝั่งส่วนงานฉลองวิวาช่วงกลางคืนจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กลางส่วนน้ำ เหล่าคนบันเทิงคนวงการตลกร่วมยินดีครับข้างอาทิเป็ดเชิญยิ้มนักคอมชวนชื่นบอลเชิญยิ้มหม่ำจกมกเท่งเถิดเทิงและตุกกี้ชิงร้อยเป็นพิธีกร ไม่นานมานี้ตลกชื่อดังหนงชัชะชาโพสต์ดีใจได้เป็นคุณปู่เมื่อบุรีบุตรชายมีทาย,ยาทคนแรกให้ปู่หนงได้ชื่นใจตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องบะหมี่ก่อนหน้านี้นกภรยาตลกหนงช,ะช,ะชะัชชาเผยกำลังจะได้อุ้มหลานคนแรกของครอบครัวดีใจเป็นคุณปู่คุณย่าแล้วโดยในไอจีของนกภรยาของตลกคนดังหนงชัชะชาได้เผยภาพของบุตรชายคนที่สองบุรีที่เพิ่งจะเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อเดือนธันวาคมปี2563ว่าที่คุณพ่อกำลังตื่นเต้นยืนดูภาพเอา พระสาวเห็นเบบีตัวน้อยนอนอยู่ในท้องของภรรยาซึ่งแม่นกในฐานะว่าที่คุณย่าป้ายแดงได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าบะหมี่หลานคุณย่ามาแล้วล่าสุดวันนี้หนงชัชาชาได้โพสต์ภาพต้อนรับหลานแรกคลอดตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องบะหมี่มาแววซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายรวมถึงแฟนๆก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ด้วย